สวัสดีครับเย่เย่วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆแต่เป็นฟีเจอร์สำคัญที่รอกันมานานเลยครับเพราะในการอัปเดต iOS 16 Beta ใหม่ล่าสุดมีข่าวดีที่ผมไปเจอมานั่นคือตอนนี้แอปแปลภาษาของ iOS iPadOS รวมถึง macOS รองรับการแปลเป็นภาษาไทยแล้วครับที่สำคัญรองรับการแปลในแอปต่างๆด้วยครับเราไปดูกันที่แอปแปลภาษากันก่อนตอนนี้ตัวเลือกภาษาที่จะใช้เพิ่มการรองรับภาษาไทยให้เลือกใช้ได้แล้วครับโดยเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มลูกศรเพื่อเลือกใช้ภาษาที่ต้องการได้เลยไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเลื่อนลงไปด้านล่างสุดแตะคำสั่งจัดการภาษาเรายังสามารถดาวน์โหลดภาษามาเก็บไว้ในเครื่องเพื่อแปลแบบออฟไลน์ได้เลยครับไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สามารถแปลได้แล้วไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับการแปลในแอปต่างๆเช่น Safari โน้ตข้อความและแอปอื่นๆมากมายเราไปดูตัวอย่างในแอป Safari กันครับเพื่อนๆสามารถไฮไลท์เลือกคำข้อความประโยคจากนั้นในเมนูที่แสดงขึ้นมาแต่บนเมนูแล้วปัดไปทางซ้ายเพื่อเลือกคำสั่งแปลภาษาเพื่อแปลเป็นภาษาไทยได้แล้วครับหรือในแอปโน้ตแอปเมลแอปข้อความก็สามารถเลือกแปลเป็นภาษาไทยได้เช่นกันเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 16 Beta ใหม่ล่าสุดแล้วไปลองใช้งานกันได้เลยนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่รอคอยกันมานานตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้าสวัสดีครับ